ครับผมนี่คือเสียงสดๆนะครับผมบริพานเอฟเฟกต์นะครับเสียงพิ้นสดๆจากไม้ขนุนตัวนี้นะครับพิ้นโป่งไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เตรียมจัดส่งให้ FC นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจให้ผมดูแลให้นะครับผมเป็นพิ้นจากค่าย101นะครับมีเหล็กขันคอให้พร้อมนะครับมีสายสะพายแถมให้นะครับแถมปิกแถมเหล็กขันคอนะครับสิประมาณนี้นะครับเนาะผู้ใดสนจิตสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้อยู่ราคาประมาณ 3,590 บาทนะครับ 3,590 บาทนะครับเด้อปิ้นโป่งไฟฟ้าขนุนตัวนี้นะครับผมเตรียมจัดส่งนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย